สวัสดีค่ะพี่ๆทีมงานช่องเล่าเรื่องผีหนูชื่อออยนะคะติดตามช่องของพี่ๆมานานหนูเองก็มีเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับหนูในช่วงที่โลกของเรากำลังประสบพบเจอกับโรคที่น่ากลัวโรคหนึ่งในตอนนั้นหนูทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งและได้เช่าบ้านเป็นห้องแถวอยู่ใกล้ๆกับโรงงานกับเพื่อนร่วมงานอีกคนแต่ในตอนนั้นพอเกิดโรคระบาดขึ้นโรงงานก็หยุดการทำงานไปและจ่ายเงินให้กับพนักงานเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ทำให้หนูกับเพื่อนร่วมงานอีกคนต้องตัดสินใจกันว่าจะเอายังไงกันต่อดีและทันทีที่เดินทางได้เพื่อนร่วมงานของหนูเขาก็ตัดสินใจที่จะลาออกและกลับไปอยู่ที่บ้านแทนค่ะทำให้หนูต้องเช่าบ้านอยู่คนเดียวในช่วงแรกๆโชคดีที่เจ้าของบ้านเองก็เข้าใจวิกฤตที่กำลังเผชิญอยู่ทำให้หนูจ่ายค่าบ้านในราคาครึ่งเดียวได้จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นแต่มันก็กินเวลานานเกือบปีเหมือนกันที่หนูต้องทนทำงานแบบเป็นกะและไม่ได้โอทีเลยทำให้รายได้หายไปบ้างแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ยากเย็นเท่ากับการมีเพื่อนบ้านที่ไม่ดีเท่าไหร่นักเพราะหลังจากโรคระบาดผ่านไปเกือบจะ2 ปีสถานการณ์ดีขึ้นก็มีการปรับระบบใหม่หนูเริ่มกลับมามีรายได้เหมือนเดิมจ่ายค่าบ้านเท่าเดิมแต่เพิ่มเติมที่บ้านข้างๆติดกันมีครอบครัวหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ค่ะทีแรกครอบครัวที่อยู่บ้านข้างๆก็ดูจะปกติดีแต่พอผ่านไปประมาณ1 เดือนหนูก็เริ่มรู้สึกไม่โอเคที่พวกเขามักจะทะเลาะกันเสียงดังและทำให้ลูกสาวของเขาที่ยังเล็กอยู่ร้องไห้ตลอดในช่วงเวลาที่ทะเลาะกันเสียงของผู้ใหญ่ก็ดังมากพอแล้วนี่ยังมีเสียงเด็กอีกทำให้บางครั้งตอนกลางวันหลังจากที่กลับมาจากทำงานกะดึกหนูก็ไม่สามารถที่จะนอนหลับได้เลยตัดสินใจที่จะไปคุยกับข้างบ้านในตอนที่คนที่เป็นสามีของเขาออกไปทำงานแล้วพี่ผู้หญิงข้างบ้านของหนูเขาชื่อพี่พลอยค่ะส่วนแฟนของแกชื่อต้นครั้งแรกที่หนูไปคุยกับพี่พลอยแบบจริงจังก็เห็นแล้วว่าหน้าตาของแกเหมือนโดนทำร้ายมาแต่หนูก็บอกออกไปตรงๆว่าหนูอยากจะขอให้พวกพี่ทั้ง2 คนลดเสียงลงมาหน่อยและไม่อยากจะยุ่งเรื่องที่พวกเขาทะเลาะกันเลยหลังจากวันนั้นมาก็ไม่มีเสียงทะเลาะจริงๆแต่หนูกลับได้ยินเสียงสวดมนต์อะไรสักอย่างแทนในช่วงเวลากลางวันแต่มันก็ยังดีกว่าเป็นเสียงของคนที่ทะเลาะกันส่วนเสียงเด็กร้องไห้นั้นก็ไม่มีอีกเลยเหมือนกันออยพี่ฝากดูบ้านหน่อยได้ไหมพี่จะไปต่างจังหวัดสัก2-3 วันน่ะนั่นเป็นสิ่งที่พี่พลอยถึงขั้นมาที่บ้านของหนูเพื่อที่จะขอร้องให้หนูช่วยดูบ้านให้บ้างในช่วงที่เขาไม่อยู่หนูเองก็รับปากออกไปส่งเพราะมีงานต้องไปทำอาจจะไม่ได้ช่วยดูแลได้ทั้งหมดอยู่แล้วพอคุยกับหนูได้สักพักพี่พลอยก็พาลูกสาวขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปหนูเองก็มองเข้าไปในบ้านเห็นว่าไฟเปิดอยู่ก็คิดว่าพี่ต้นแฟนของพี่พลอยน่าจะไม่ได้ออกไปด้วยตอนนั้นหนูก็เลยมีความสงสัยอยู่บ้างว่าจะฝากบ้านให้หนูดูแลทำไมแต่ในคืนแรกที่พี่พลอยบอกว่าฝากบ้านเอาไว้หนูก็เริ่มได้ยินเสียงสวดมนต์ในช่วงกลางคืนแต่พอพยายามฟังดีๆแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ใช่เสียงสวดมนต์ในแบบภาษาที่ตัวเองเคยได้ยินเลยค่ะหนักเข้ามันก็ดังขึ้น2-3 คืนติดๆแต่พี่พลอยก็ยังไม่กลับมาหนูเองก็ไม่เห็นว่าพี่ต้นจะออกไปทำงานเหมือนอย่างที่เคยเห็นจนเริ่มสงสัยว่าพี่ต้นแกจะเป็นอะไรหรือเปล่าหนูเลยตัดสินใจคิดว่าหลังจากเลิกงานจะโทรหาพี่พลอยและถามถึงเรื่องเสียงที่หนูได้ยินนี่พี่กับพี่ต้นเลิกกันนานแล้วนะออยคำตอบของพี่พลอยทำเอาหนูตกใจอยู่เหมือนกันเพราะทุกคืนที่หนูกลับบ้านมาก็ยังเห็นพี่ต้นเดินไปเดินมาในบ้านบ้างและเสียงสวดมนต์ที่ได้ยินตลอดก็ไม่รู้เลยว่ามาจากไหนพี่ต้องขอโทษออยด้วยนะที่กลับช้าแต่พี่ฝากดูบ้านให้พี่ต่ออีกสัก2-3 วันนะพอดีพี่กลับมาจัดงานศพญาติที่บ้านพี่ในตอนนั้นหนูเริ่มคิดแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆเลยตัดสินใจไปยืนดูที่หน้าบ้านของพี่พลอยไฟในบ้านบางดวงก็เปิดเอาไว้จริงๆคงเพราะตั้งใจจะเปิดเอาไว้ให้เหมือนมีคนอยู่ในบ้าน
กันพวกโจรหรือขโมยในตอนที่ยืนจ้องและพยายามมองเข้าไปข้างในอยู่นานก็ไม่เห็นว่าจะมีใครเหมือนกับที่พี่พลอยบอกในตอนนั้นหนูก็เลยคิดว่าตัวหนูเองอาจจะคิดไปเองค่ะแต่พอตอนที่กำลังจะเดินกลับเข้าบ้านของตัวเองนั้นหนูก็เริ่มได้ยินเสียงสวดมนต์อีกแล้วแต่ครั้งนี้มันทำให้หนูรู้ว่าที่จริงแล้วเสียงสวดมนต์ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่เคยได้ยินมันมาจากบ้านอีกหลังที่อยู่ติดกันและหนูเองก็ไม่เคยได้เจอกับเพื่อนบ้านที่อยู่อีกฝั่งของตัวเองเลยแต่ในคืนนั้นหนูกลับได้เห็นผู้หญิงกับผู้ชายที่แสดงสีหน้าท่าทางแปลกๆยืนจ้องมองลงมาจากชั้นบนของบ้านปากของทั้งสองคนก็ขยับไปด้วยทำให้รู้ว่าบทสวดนั้นมันมาจากบ้านของทั้งสองคนนี้นี่เองด้วยความกลัวหนูเลยตัดสินใจรีบเดินเข้าบ้านและล็อกประตูบ้านจากนั้นก็เข้าห้องนอนของตัวเองอย่างเร็วเลยค่ะคืนนั้นทั้งคืนเสียงสวดก็ยิ่งดังมากขึ้นเรื่อยๆจนทำเอาหนูนอนไม่หลับโชคดีที่อีกวันเป็นวันหยุดหนูเลยตัดสินใจไปถามเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปอีกหลังของบ้านหลังนั้นว่าได้ยินเสียงสวดอะไรบ้างไหมแต่ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นกำลังจะย้ายออกค่ะอย่าได้ไปยุ่งเด็ดขาดเลยนะน้องพวกนี้มันเล่นของรีบย้ายออกเลยเถอะพี่เองก็ทนไม่ไหวละต้องรีบย้ายออกเนี่ยมันจะทำของใส่ใครก็ได้อย่าไปยุ่งกับมันนะพี่ผู้ชายเจ้าของบ้านที่อยู่ถัดไปท่าทางของแกดูโทรมๆเหมือนคนอดนอนบ่อยๆบอกกับหนูแบบนั้นด้วยท่าทางที่จริงจังมากทำเอาหนูรู้สึกตกใจกลัวเหมือนกันแต่ปกติก็ไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่โดยเฉพาะเรื่องคนเล่นของก็ไม่ได้คิดว่ามันมีอยู่จริงและคิดว่าต่อให้เขาเล่นของกันจริงๆหนูก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้เขาโกรธเขาจะมายุ่งหรือมาทำของใส่หนูทำไมแต่หนูก็ลืมคิดไปจริงๆค่ะว่ามันมีพวกที่ชอบลองวิชาของตัวเองอยู่แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆด้วยช่วงหลังๆที่หนูกลับมาอยู่ที่บ้านของตัวเองหนูก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวเวลาที่นอนหลับก็รู้สึกเหมือนมีใครมายืนจ้องมองตลอดเวลาจนคืนหนึ่งที่หนูสลึมสลือตื่นแล้วได้เห็นว่าผู้ชายกับผู้หญิงที่อยู่ข้างบ้านเขากำลังยืนจ้องมองและยิ้มให้หนูอยู่ด้วยความตกใจหนูเด้งตัวตื่นขึ้นมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นใครค่ะไม่รู้ว่าเพราะตัวเองคิดมากหรือเพราะว่าตัวเองกำลังเจอเรื่องที่น่ากลัวเข้าให้แล้วหนูก็หันไปเห็นเงาของใครบางคนอยู่ที่หน้าต่างหลังม่านซึ่งมันชัดมากๆเพราะแสงไฟจากไฟถนนส่องมาให้เห็นอย่างชัดเจนและนี่มันก็คือชั้น2หนูเลยเด้งตัวเองกระโดดออกมาจากเตียงรีบเปิดไฟในห้องนอนแล้วเงาที่ม่านก็หายไปแต่สิ่งที่หนูเจอมันกลับน่ากลัวมากกว่านั้นเพราะมันเป็นคนที่มีแขนขาปกติแต่กลับเกาะอยู่บนเพดานได้มันไต่เพดานลงมาหาหนูจนหนูกรี๊ดสุดเสียงวิ่งหนีออกจากบ้านไปตั้งสติแล้วเสียงสวดมนต์ก็ดังระงมไปทั่วหนูเลยตัดสินใจวิ่งไปหาบ้านหลังอื่นที่คิดว่าน่าจะมีคนอยู่เหมือนกันแต่ในความเป็นจริงแล้วหนูคงจะทำงานทุกวันจนไม่ได้สังเกตเลยว่าบ้านหลังอื่นๆไม่มีใครอยู่แล้วทำให้หนูต้องเดินไปไกลจนถึงปากซอยและตั้งสติที่ร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งอยู่เป็นชั่วโมงจนพนักงานออกมาถามหนูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าหนูเลยตัดสินใจเล่าให้เขาฟังพนักงานคนนั้นทำหน้าอึ้งๆและพูดในบางสิ่งที่หนูเองก็ไม่คิดเลยว่าพนักงานคนนี้จะรู้เรื่องนี่พี่ยังอยู่ในหมู่บ้านนั้นอีกเหรอเขาออกมากันจนหมดแล้วนะเจ้าของบ้านเขาเล่นของน่ะเลี้ยงผีเอาไว้ใครๆเขาก็พูดกันนะว่าพอผัวแกเสียแกก็เสียสติไปด้วยจะใช่เหรอเจ้าของหมู่บ้านเนี่ยนะเล่นของแต่บ้านหลังนั้นมันบ้านหลังเกือบริมใช่ไหมพี่ผมก็อยู่บ้านตรงข้ามพี่นะพี่จำไม่ได้เหรอผมกับเพื่อนยังย้ายออกมาเลยได้ยินเสียงสวดทุกคืนแบบนั้นนี่พี่สังเกตอะไรบ้างเนี่ยรีบย้ายเลยพี่ไม่งั้นหลอนตายแน่ๆหนูไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าชีวิตจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้
คิดอะไรไม่ออกเลยเพราะถ้าจะย้ายบ้านไหนจะต้องหาที่ใหม่ไหนจะต้องย้ายของและใช้เงินก้อนใหญ่ด้วยอีกอย่างพอรู้แบบนี้แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปคุยกับเจ้าของบ้านโดยตรงที่น้องบอกมาเรื่องจริงใช่ไหมไม่ใช่แต่งเรื่องแกล้งพี่นะถ้าพี่ไม่เชื่อพี่คอยดูเลยผมเคยอยู่บ้านตรงข้ามพี่จริงๆพนักงานร้านสะดวกซื้อคนนั้นยื่นรูปถ่ายที่ถ่ายกับเพื่อนซึ่งเป็นพนักงานร้านเดียวกันให้ดูว่าพวกเขาเคยอยู่บ้านตรงข้ามหนูจริงๆนั่นเป็นการยืนยันแล้วว่าหนูใช้ชีวิตตัวคนเดียวแบบที่ไม่ใส่ใจอะไรเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นจนพอมันเกิดขึ้นกับตัวเองก็ทำให้หนูคิดได้ว่าต่อไปไม่จำเป็นจะต้องไปรู้เรื่องชีวิตคนอื่นให้มากหรอกแต่ต้องรู้จักสังเกตสิ่งรอบตัวบ้างที่หนูคิดมาตลอดว่าเป็นบ้านพี่พลอยนั้นก็ไม่ใช่แต่กลับเป็นบ้านอีกหลังที่น่ากลัวมากกว่านั้นเมื่อเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วหนูเองก็คงต้องตัดสินใจย้ายออกจริงๆค่ะหนูเลยติดต่อเจ้าของบ้านไปแต่กลับถูกรั้งและถูกยื้อเอาไว้อยู่ก่อนสิหนูจะลดค่าเช่าให้ก็ได้นะแต่ขอให้อยู่ก่อนขอป้าลองอีกหน่อยนะ คำตอบที่ได้รับมันทำเอาหนูขนลุกไปทั้งตัวหนูเลยตัดสินใจยอมใช้เงินเก็บของตัวเองย้ายออกไปอยู่บ้านหลังที่อยู่ไกลกว่านั้นภายในวันเดียวและตัดสินใจโอนเงินไปให้เจ้าของบ้านเป็นค่าบ้านเดือนสุดท้ายและบล็อกเบอร์ไปเลยค่ะแล้วรอบสุดท้ายที่หนูกำลังจะย้ายของออกพี่พลอยก็กลับมาที่บ้านพอดีพี่พลอยเข้ามาถามว่าทำไมหนูถึงย้ายออกหนูเลยตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้พี่พลอยฟังสีหน้าของพี่พลอยดูอึ้งๆและเหมือนไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่แต่ก็ขอบคุณหนูที่ยอมบอกก่อนจะขอตัวกลับเข้าบ้านและอวยพรให้หนูโชคดีที่จะย้ายไปอยู่ที่ใหม่ในตอนแรกหนูก็รู้สึกท้อเหมือนกันเพราะบ้านห้องแถวใหม่มันไกลจากโรงงานที่หนูทำให้ต้องปรับตัวเรื่องเวลาค่อนข้างเยอะแต่พอหนูย้ายออกมาได้ประมาณเกือบ1 เดือนก็ได้รับสายจากพี่พลอยติดต่อมาหาค่ะออยที่ออยเล่ามาตอนนั้นพี่เจอทั้งหมดเลยถ้าพี่จะขอให้ช่วยพี่ขอไปนอนที่บ้านออยสักคืน2 คืนได้ไหมบอกตรงๆว่าในตอนนั้นหนูคิดแค่ว่าตัวเองก็ไม่ได้สนิทอะไรกันแถมยังมาขอความช่วยเหลือแบบนี้อีกเลยทำให้หนูมองพี่พลอยไม่ดีเท่าไหร่แต่สุดท้ายหนูก็ยอมให้มาเพราะเห็นแก่ลูกสาวของแกสภาพที่หนูได้เห็นพี่พลอยอีกครั้งก็ตกใจมากเพราะพี่พลอยบอกว่าพอหนูย้ายออกมาแล้วแกก็เพิ่งรู้ว่าในหมู่บ้านนั้นห้องแถวแถบนั้นไม่มีใครอยู่แล้วร้างกันไปหมดเพราะแกเองก็เจอแบบเดียวกันเลยคือเริ่มได้ยินเสียงสวดมนต์ก่อนตามมาด้วยคนที่ไม่ใช่คนจริงๆลูกสาวของแกที่ยังเล็กก็ร้องไห้แทบจะตลอดเวลาจนแกทำงานไม่ได้ประกอบกับตอนที่ไปทำบุญแล้วพระที่แกนับถือพูดทักก็เลยตัดสินใจที่จะโทรหาหนูเพื่อขอความช่วยเหลือหลังจากนั้นมาพี่พลอยก็ย้ายมาอยู่บ้านข้างๆหนูค่ะแล้วเราก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้หนูได้มารู้ทีหลังว่าสุดท้ายหมู่บ้านนั้นก็กลายเป็นหมู่บ้านร้างไปเพราะเจ้าของเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติหรือจะเรียกว่าตายโหงก็ได้ค่ะแล้วก็มีพวกวัยรุ่นไปลองดีบ้างนะคะบางคนก็บอกว่าเจอบางคนก็บอกว่าไม่เจอแต่ส่วนตัวหนูนั้นเชื่อสนิทใจเลยว่ามันมีจริงและน่ากลัวมากๆจนตอนนี้หมู่บ้านนั้นถูกทุบทิ้งและเปลี่ยนเป็นที่ดินเปล่ารอวันออกขายแล้วค่ะหนูเองก็ไม่รู้เลยว่าจะยังมีอะไรอยู่ตรงนั้นไหมรู้แค่ว่าไม่อยากจะให้มีเลยเพราะสงสารคนที่จะซื้อที่ดินต่อไปเรื่องของหนูก็มีประมาณนี้ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่หนูจำได้ไม่เคยลืมมาจนถึงทุกวันนี้เลยขอบคุณพี่ๆทีมช่องเล่าเรื่องผีมากๆนะคะถ้าได้เอาเรื่องของหนูไปเล่าสวัสดีค่ะ